เรื่องราวที่กำลังจะถูกถ่ายทอดต่อไปนี้คือประสบการณ์ตรงจากคุณปาล์มปัจจุบันคุณปาล์มอายุได้38ปีแต่เรื่องสยองที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นในสมัยที่คุณปาล์มยังเด็กและคุณปาล์มยังคงจดจำมันมาได้จนถึงทุกวันนี้ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่คุณปาล์มอายุได้ราวๆ 8-9 ขวบตอนนั้นยังอาศัยอยู่บ้านนอกที่ต่างจังหวัดบ้านของคุณปาล์มนั้นก็เหมือนกับบ้านของคนสมัยก่อนในต่างจังหวัดทั่วไปเป็นบ้านไม้สีน้ำตาลเข้มยกพื้นสูงขึ้นหน้าต่างก็เป็นแบบบานพับซึ่งต้องเปิดปิดเองไม่เหมือนในสมัยนี้ที่บางบ้านเป็นบานเกล็ดหรือกระจกบานเลื่อนแต่เพราะเป็นหน้าต่างแบบนั้นแถมยังเป็นบ้านไม้ทำให้ตัวบ้านมีลมเย็นไหลเวียนผ่านตลอดนอกบ้านมีโอ่งเอาไว้เก็บน้ำถัดไปก็จะปลูกต้นกล้วยเรียงรายกันอยู่ในตอนกลางวันคุณปาล์มจะชอบออกมานั่งเล่นที่ชานเรือนของบ้านบ่อยครั้งบางทีก็เล่นจนติดลมยาวไปจนถึงหัวค่ำเลยก็มีถัดจากบ้านของคุณปาล์มไปจะเป็นบ้านไม้ที่มีรูปทรงไม่ต่างกันมากนักเจ้าของบ้านเป็นคุณยายแก่ๆผมสีขาวท่าทางเชื่องช้าแกชื่อยายม่อมแม้ว่าแกจะไม่มีร่างกายที่อวบอ้วนแต่เป็นเพราะอายุมากแล้วจึงมักจะเห็นแกทำอะไรเชื่องช้าอยู่เสมอยายม่อมอาศัยอยู่คนเดียวที่บ้านหลังนั้นพอลูกหลานแกมีครอบครัวก็ทยอยย้ายออกกันไปหมดและไม่ได้กลับมาดูแลอะไรชีวิตประจำวันของคนแถวนี้ก็เป็นแบบชนบททั่วไปบ้างก็ออกไปทำมาหากินปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เมื่อได้ผลผลิตก็เอามาขายต่อในตลาดสดจนเรียกว่าเป็นชุมชนขนาดย่อมก็ว่าได้ที่บ้านของคุณปาล์มเองก็มีสวนผลไม้ที่ปลูกไว้มากกว่า2 ชนิดครอบครัวจึงมีลู่ทางในการทำมาหากินด้วยการปลูกผลไม้ขายทุกบ้านดูกระตือรือร้นในการหาเลี้ยงชีพผิดกับยายม่อมที่อยู่ข้างบ้านของคุณปาล์มเพราะแกไม่เคยปรากฏตัวในตลาดไม่คบค้าสมาคมกับใครทั้งที่คนบ้านอื่นในวัยเดียวกันมักจะออกมานอกบ้านในตอนกลางวันเพื่อหาเพื่อนพูดคุยหรือหยอกล้อเล่นกับลูกหลานจากบ้านอื่นซึ่งก็ดูจะเป็นความสุขของคนเฒ่าคนแก่ตามปกติทั่วไปครั้งหนึ่งที่เห็นพฤติกรรมแปลกๆของยายม่อมก็ตอนที่คุณปาล์มตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกและได้ยินเสียงดังตึงตังมาจากข้างบ้านด้วยความอยากรู้อยากเห็นเด็กน้อยจึงเดินไปส่องดูที่ช่องเล็กๆของหน้าต่างที่มักถูกปิดเอาไว้ตอนกลางคืนเพื่อกันยุงภาพที่เห็นนั้นทำให้คุณปาล์มชะงักไปเพราะเป็นภาพของคนแก่หลังค่อมที่เดินได้ว่องไวจนดูแปลกตายายม่อมกำลังไล่ปิดหน้าต่างของบ้านทีละบานทีละบานราวกับรีบร้อนจนดูไม่ปกติมือเหี่ยวๆของแกเอื้อมออกมาเพื่อดึงหน้าต่างปิดจนกระทั่งมาถึงบานตรงกันข้ามกับจุดที่คุณปาล์มแอบดูอยู่มันมีบางสิ่งบางอย่างไหลออกมาจากปากของแกแต่เพราะความมืดจึงทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดว่ามันคืออะไรกันแน่มือเหี่ยวๆนั้นหยุดนิ่งไปเล็กน้อยก่อนที่จะปิดหน้าต่างบานนั้นขณะที่คุณปาล์มก็เริ่มรู้สึกไม่ดีและกำลังจะถอยห่างออกมาเสียงดึงหน้าต่างปิดของยายม่อมทำให้คุณปาล์มสะดุ้งแล้วรีบวิ่งหนีกลับไปที่ห้องนอนทันทีเสียงหัวใจของคุณปาล์มเต้นระรัวจนดังก้องอยู่ใน2 หูบางสิ่งบางอย่างที่คุณปาล์มเห็นผ่านทางช่องหน้าต่างนั้นทำเอาแทบข่มตาหลับไม่ลงไปทั้งคืนเหตุการณ์นั้นนับเป็นครั้งที่2ที่คุณปาล์มได้เห็นยายม่อมเพราะครั้งแรกที่เห็นคือตอนที่บังเอิญไปเห็นแกปรากฏตัวที่ชานไม้หน้าบ้านแกออกมาตักน้ำที่โอ่งด้านล่างก่อนจะเดินอย่างเชื่องช้าขึ้นบ้านไปชั่วอึดใจหนึ่งนั้นยายม่อมหันมาจ้องคุณปาล์มก่อนจะหันกลับไปแล้วก้าวขาเข้าไปในบ้านแต่สายตาที่ดูไม่เป็นมิตรนั้นก็มากพอที่จะทำให้เด็กวัยนี้รับรู้ได้ถึงความอึดอัดที่เกิดขึ้นในใจและยิ่งนับรวมกับครั้งที่2ที่ได้เห็นพฤติกรรมแปลกๆของยายม่อมแล้วครั้งนี้ถือได้ว่าน่ากลัวกว่ามาก
จนคุณปาล์มรู้สึกขนลุกขนพองและบอกได้เลยว่าเขานอนไม่หลับไปอีก2 คืนหลังจากนั้นเพราะภาพที่ติดตาจนลืมไม่ลงแต่เด็กก็ยังคงเป็นเด็กเพราะผ่านมาอีก 2-3 วันเมื่อมีอะไรให้ทำก็เลิกคิดถึงเหตุการณ์เหล่านั้นแม้คุณปาล์มจะยังไม่ลืมแต่อย่างน้อยในหัวก็ได้คิดถึงเรื่องอื่นบ้างถัดมาอีกหลายวันพ่อชวนคุณปาล์มเข้าไปในสวนหลังบ้านเพื่อเก็บผลไม้ออกมาขายแต่ระหว่างทางที่เดินลึกเข้าไปในป่ากล้วยก็มีกลิ่นบางสิ่งบางอย่างที่เหม็นคลุ้งโชยหนักขึ้นทุกขณะมันไม่ใช่กลิ่นของผลไม้เน่าอย่างที่ควรจะเป็นในสวนผลไม้ทั่วไปแต่กลิ่นมันเหมือนกับซากศพของตัวอะไรสักอย่างยิ่งเดินเข้าไปใกล้มากเท่าไหร่ยิ่งต้องใช้มือปิดจมูกเอาไว้เพื่อไม่ให้สูดกลิ่นเหม็นเน่านั้นเข้าปอดพ่อของคุณปาล์มสะบัดออกมาทันทีที่เห็นต้นตอของกลิ่นเหม็นเน่านั้นมันคือซากศพของไก่บ้านไม่ต่ำกว่า3 ตัวถูกถึงจนร่างของมันฉีกขาดออกจากกันเศษไส้ไก่ไหลออกมากองอยู่ที่พื้นสภาพไก่แต่ละตัวเหมือนถูกตัวอะไรสักอย่างขย้ำและกัดแทะกินเครื่องในจนหายไปเกือบหมดมีแต่ขนที่ติดเลือดกระจายอยู่ที่พื้นเมื่อคุณปาล์มได้เห็นภาพนั้นเต็ม2 ตาแล้วก็เกิดคลื่นไส้เวียนหัวขึ้นมาคุณพ่อเลยรีบไปเรียกเจ้าของบ้านที่อยู่ท้ายสวนให้มาจัดการกับซากไก่ของตัวเองเสียก่อนจะไล่คุณปาล์มกลับเข้าบ้านไปถัดจากท้ายสวนของบ้านคุณปาล์มไปจะเป็นบ้านของคนที่เลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อค้าขายทั้งหมูทั้งไก่อาณาบริเวณบ้านค่อนข้างจะกว้างเพราะมีพื้นที่ที่ใช้เพาะพันธุ์สัตว์มากมายและถ้าเอ่ยชื่อของตาคนนี้ในตลาดก็ย่อมเป็นที่รู้จักกันดีแถมเจ้าตัวยังเป็นคนประเภทที่ว่าไม่ใส่ใจกับอะไรอย่างอื่นยกเว้นเรื่องเงินเสียด้วยพอรู้เรื่องเข้าก็เป็นเรื่องเป็นราวลามไปถึงหูของชาวบ้านคนอื่นๆที่ต่างก็กรูกันเข้ามาดูซากศพของไก่ที่ถูกแทะกินอย่างน่าอนาถใจตอนนั้นเองถึงได้รู้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะเมื่อราวๆครึ่งเดือนก่อนไก่บ้านที่เคยเลี้ยงไว้ของตาคนนี้ก็ถูกเจอเป็นศพอยู่ในสวนเช่นเดียวกันจนเกือบจะเปิดศึกกับพ่อของคุณปาล์มเพราะคิดว่าพ่อเป็นคนที่ทำให้ไก่ของเขาตายทว่าเมื่อลองสังเกตดูดีๆแล้วก็ไม่ใช่เพราะหากพ่อเป็นคนที่ต้องการขโมยไก่จริงๆก็คงจะเอาไปทั้งตัวไม่ใช่จะมาอยู่ในสภาพเละเทะแบบนี้คอไปทางตัวไปอีกทางเครื่องในก็ถูกกระซวกออกมากินจนหน้าขนลุกเมื่อไม่คิดว่าเป็นฝีมือของคนในหมู่บ้านแต่เจ้าของบ้านถึงได้เพ่งเล็งไปที่พวกหมาแมวที่จ้องจะมากินไก่ของเขาแทนแกประกาศกล้าวว่าบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงก็ให้ดูแลให้ดีมิฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกจะพลอยโดนกล่าวหาได้ว่าเป็นฝีมือของพวกหมาแมวคุณปาล์มกลับมาถึงบ้านแล้วเข้าไปอาบน้ำอาบท่าก่อนเพราะกลัวว่ากลิ่นเหม็นนั้นจะตามมาหลอกหลอนตนสำหรับเด็กอายุเท่านี้แค่เห็นซากไก่ที่ตายผิดธรรมชาติก็ไม่แปลกที่ภาพนั้นจะติดตาเขาเข้าแล้วและเมื่อได้เห็นกับข้าวในจานของวันนี้ก็ทำเอาแทบสำรอกของเก่าออกมาหมดเพราะอาหารมื้อเย็นวันนี้มีแต่ไก่และเนื้อไก่อย่างกับว่าตั้งใจจะแกล้งกันสุดท้ายคุณปาล์มก็กินไปได้นิดหน่อยแล้วรีบหนีขึ้นไปนอนเพราะยังติดตาอยู่กับภาพซากไก่ที่ได้เห็นมาแม้ว่าหลายวันมานี้คุณปาล์มจะลืมเรื่องของยายม่อมไปได้บ้างแล้วเพราะมัวแต่คอยถามพ่อด้วยความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องของไก่หลายคนลงความเห็นว่าน่าจะมาจากการที่ถูกตัวอะไรแทะกินสักอย่างจนคนในหมู่บ้านก็พยายามช่วยกันเป็นหูเป็นตากันเสียยกใหญ่แต่ถึงอย่างนั้นวันหนึ่งพ่อของคุณปาล์มก็กลับมาจากตลาดพร้อมกับไก่บ้าน2 ตัวผู้เมียพ่อบอกว่าจะเอามันมาทำพันธุ์ผลิตไข่ไก่ออกมาไว้ใช้กินที่บ้านคุณปาล์มตื่นเต้นจนเลิกสนใจเรื่องซากไก่ตายในวันนั้นแล้วลงมานั่งเล่นกับไก่ที่เลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้านโดยแน่ใจว่าถ้าข้ามจากสวนผลไม้มาแล้วคงจะไม่มีสัตว์ตัวไหนมารบกวนอะไรได้
เขานั่งเล่นอยู่อย่างนั้นจนดวงอาทิตย์เริ่มตกดินก็ถูกแม่เรียกให้ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าและเตรียมเข้านอนแต่ทว่าตกดึกคืนนั้นคุณปาล์มก็ได้เจอของดีเข้าอีกครั้งเพราะในระหว่างที่ลุกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางดึกเสียงตึงตังบางอย่างจากบ้านข้างๆก็ทำให้คุณปาล์มรู้สึกตาสว่างขึ้นมามันดังมาจากบ้านของยายม่อมฟังดูคล้ายกับเสียงเดินกระแทกเท้าปึงปังจนอดสงสัยไม่ได้ว่าที่บ้านทำไมถึงไม่มีใครตื่นขึ้นมาเลยยกเว้นตัวเขาแต่เสียงที่ว่านั้นมันดันไม่หยุดอยู่แค่นั้นมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆและเหมือนกำลังเดินวนไปวนมาจนพอทำธุระอะไรเสร็จจึงได้ไปแอบส่องดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นท่าทีของยายม่อมที่เห็นนั้นดูแปลกไปจากที่คนปกติควรจะทำคุณปาล์มแอบเกาะที่หน้าต่างและมองออกไปตามช่องก็เห็นตั้งแต่ตอนที่ยายแก่เดินย่องลงมาจากบันไดบ้านของตัวเองแล้วเดินย่ำเข้ามาในเขตบ้านของเขาที่อยู่ติดกันคุณปาล์มเริ่มระแวงและกลัวว่ายายม่อมจะขึ้นมาทำอะไรที่บ้านจะมาขโมยของอะไรหรือเปล่าแต่ก็เปล่าเพราะร่างแก่ๆที่เดินหลังค่อมนั้นกลับย่องเข้าไปที่ใต้ถุนบ้านของคุณปาล์มแทนหิวเสียงยานคางที่เอ่ยขึ้นดังไม่มากนักทำให้คุณปาล์มต้องรีบตามไปส่องดูต่อที่พื้นบ้านยกระดับนั้นจะมีช่องโหว่อยู่ช่องหนึ่งขนาดพอดีกับลูกตาที่สามารถแอบมองลงไปได้และคุณปาล์มก็ใช้มันในการแอบดูไก่บ้านที่พ่อซื้อมาจากตลาดอยู่หลายครั้งแต่คราวนี้ภาพที่เห็นทำให้คุณปาล์มประหลาดใจเพราะไก่ที่เคยอยู่ใต้ถุนบ้านในช่วง 2-3 วันมานี้ก็หายไปอย่างไร้วี่แววแต่สิ่งที่ทำให้คุณปาล์มช็อกยิ่งกว่าก็คือภาพของใต้ถุนบ้านที่ถูกแทนที่ด้วยดวงตาของใครสักคนมันแดงก่ำจนเหมือนเป็นสีของเลือดจ้องมองเขากลับมาในระยะประชิดซึ่งมีเพียงแผ่นไม้ที่ใช้ทำเป็นพื้นขวางอยู่เท่านั้นน่าอร่อยเสียงนั้นยังคงพูดต่อไม่หยุดดวงตาของคุณปาล์มประสานเข้ากับดวงตาของยายม่อมเขาอย่างจังในช่วงเวลานั้นเหมือนหัวใจของเขาจะหยุดเต้นไปลมพัดวิวๆเย็นซ่านลอยมากระทบที่ผิวจนคุณปาล์มร่างกายแข็งทื่อไปหมดรู้สึกวิงเวียนจนคิดอะไรไม่ออกก่อนที่คุณปาล์มจะผละตัวออกด้วยความตกใจอย่างหนักจนกระทั่งนอนสลบไปบนพื้นไม้คลอกับเสียงหัวเราะหลอนๆของยายม่อมที่ค่อยๆเงียบลงไปทีละนิดเช้าวันรุ่งขึ้นคุณปาล์มถูกแม่ปลุกให้ตื่นและยังถูกต่อว่ามาคอยเฝ้าไก่จนไม่ยอมไปหลับดีๆในห้องนอนส่วนคุณปาล์มเองก็เหมือนจะจำได้คลับคล้ายคลับคลาแต่ไม่มั่นใจระหว่างความจริงกับความฝันในหัวของคุณปาล์มยังคงมีดวงตาที่เบิกโพลงของยายม่อมจ้องมองผ่านช่องเล็กๆสบตากันอยู่แบบนั้นและมีเสียงหัวเราะเบาๆในหัวแต่คุณปาล์มกลับไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรที่รู้แน่ชัดอย่างหนึ่งก็คือไก่ของเขาได้หายไปจากใต้ถุนบ้านแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงรอยเลือดหยดอยู่ที่พื้น 3-4 ที่รวมทั้งขนไก่ที่กระจายอยู่ที่พื้นเหมือนจะเป็นสัญญาณบอกว่ามีอะไรบางอย่างได้ฆ่าชีวิตไก่ของพวกเขาไปเหมือนกันคุณปาล์มเริ่มมีอาการนอนไม่หลับอีกครั้งเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นติดกันบางครั้งพอหลับตาลงเขาก็ฝันถึงดวงตาสีแดงประหลาดของมนุษย์มันจ้องมองคุณปาล์มเหมือนกับว่าเป็นอาหารที่น่าอร่อยที่สุดราวกับสัตว์ล่าเนื้อที่กำลังจะตะคุบเหยื่อคุณปาล์มทำได้แค่วิ่งหนีร้องขอความช่วยเหลือเท่านั้นแถมยังถูกจับได้ในความฝันอยู่หลายครั้งและเจ้าตัวก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหลอนอยู่บ่อยๆคุณปาล์มไม่กล้าเล่าให้พ่อกับแม่ฟังว่าได้เจออะไรมาเมื่อวันนั้นเพราะกลัวว่าพ่อแม่จะไม่เชื่อและอีกใจของคุณปาล์มก็กำลังสับสนว่ามันคือความจริงหรือแค่ฝันไปกันแน่ในวันเสาร์คุณปาล์มมีนัดกับเพื่อนในหมู่บ้านตั้งแต่เช้า
บอกว่าจะไปวิ่งเล่นไล่จับกบกันที่ป่าท้ายสวนคุณปาล์มแอบหยิบเอาหนังสติ๊กของพ่อติดมือมาด้วยและพยายามซ่อนไว้อย่างดีเพราะถ้าพ่อรู้เข้าแล้วก็คงได้เป็นอันล้มเลิกแผนไปเล่นกับเพื่อนเป็นแน่ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกบางทีไม่ต้องรอให้ถึงเย็นพวกกบเขียดก็พากันออกมาเล่นน้ำฝนกันหมดแล้วอีกอย่างพวกเขาก็อยู่เล่นกันจนถึงมืดค่ำไม่ได้เพราะที่บ้านไม่อนุญาตเวลาแบบนี้จึงเหมาะที่สุดแล้วพวกเด็กๆ4 คนวิ่งเข้าไปในป่าที่ไม่ได้ลึกมากนักบริเวณนั้นจะมีแอ่งโคลนที่พวกกบเขียดจะออกมาเล่นโคลนกันอยู่เป็นประจำพวกกบมักจะซุกตัวอยู่ใต้โคลนกบเขียดมันก็พยายามจะกระโดดหนีเด็กๆก็ไล่ตะคุบจับมันอย่างสนุกสนานจนเสียงหัวเราะดังเกลียวกราวไปทั่วละแวกนั้นชาวบ้านที่เดินผ่านต่างก็สายหน้าอย่างขำๆให้กับพวกเด็กน้อยที่แค่ได้จับกบก็สนุกกันได้จนกระทั่งคล้อยเย็นดวงอาทิตย์เริ่มลงจากท้องฟ้าเด็ก4 คนก็เริ่มหมดเรี่ยวแรงเลยตกลงกันว่าจะแยกย้ายกันกลับบ้านเพราะไม่อยากให้ฟ้ามืดมากไปกว่านี้คุณปาล์มได้กบมา1 ตัวกะจะเอาไปปล่อยไว้แถวบ้านและกลายเป็นว่าคุณปาล์มชนะการพนันแบบย่อมๆตามประสาเด็กว่าใครที่จับกบได้ก็จะได้เอากบกลับไปเล่นที่บ้านระหว่างที่เดินมาบ้านและเพื่อนคนอื่นก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วคุณปาล์มก็ย่อตัวลงเพื่อปล่อยเจ้ากบตัวน้อยลงพื้นทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวเพราะเขาดันลืมหนังสติ๊กของพ่อไว้ที่ข้างบ่อโคลนเสียนี่คุณปาล์มรีบวกกลับเข้าไปในป่าเพื่อหวังจะไปเอาของที่ลืมไว้เพราะถ้าเกิดพ่อรู้เข้าแล้วก็มีหวังได้อดเล่นต่อไปแน่ๆในหัวของคุณปาล์มมีแค่เรื่องนี้จนลืมคิดไปว่ายิ่งเดินลึกเข้าไปในป่ามากเท่าไหร่ก็มีบางสิ่งบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ที่นั่น2 เท้าเหยียบย่ำลงบนพื้นหญ้าที่เป็นกึ่งโคลนจนเกิดเสียงดังเฉอะแฉะโคลนบางส่วนก็กระเด็นจนเลอะขาของคุณปาล์มแต่เด็กน้อยไม่ได้สนใจอะไรแล้วตอนนี้นอกจากรีบไปหาของพ่อให้เจอเพื่อที่จะได้รีบกลับบ้านทว่าก็มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในพงหญ้าที่ห่างออกไปราว2 เมตรอีคุณปาล์มร้องบ่นในใจตอนที่ได้กลิ่นเหม็นคาวของบางสิ่งแผ่กระจายออกมาจากตรงพงหญ้านั้นเสียงดังสวบสาบสวบสาบทำให้เดาไม่ออกว่าตรงนั้นกำลังเกิดอะไรขึ้นคุณปาล์มเกิดความสงสัยแต่อีกใจก็นึกกลัวขึ้นมาเพราะไม่อาจรู้ได้เลยว่าสิ่งใดกำลังหลบอยู่หลังพงหญ้านั้นอีกทั้งมีกลิ่นเหม็นคาวและเหม็นสาบที่โชยมาจนชวนให้คลื่นไส้เสียงฝีเท้าของเด็กที่ไม่ทันได้ระวังตัวเหยียบเข้ากับกิ่งไม้จนหักออกและสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในพงหญ้านั้นก็พลันหยุดนิ่งตามไปด้วยเช่นกันคุณปาล์มก้มลงไปมองก่อนจะเห็นว่าของที่กำลังตามหาหล่นอยู่ใกล้ๆนี้แล้วมือเล็กๆรีบเอื้อมไปหยิบมันขึ้นมาพอดีกับที่บางสิ่งหยัดกายยืดตัวขึ้นสูงจากพงหญ้าร่างของหญิงชราหลังค่อมมองตรงมาที่คุณปาล์มดวงตาคู่นั้นดูหิวกระหายและมีสีแดงผิดธรรมชาติเหมือนกับที่คุณปาล์มเคยได้เจอไม่มีผิดที่ริมฝีปากของหญิงชรายังคงมีขากบโผล่ออกมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นคาวที่คละคลุ้งจนคุณปาล์มแทบเข่าอ่อนขอชิมหน่อยสิ้นเสียงนั้นร่างของยายแก่ก็ก้าวเดินเข้ามาหาคุณปาล์มด้วยความไวที่มากกว่าปกติจนเด็กน้อยรีบก้าวถอยแล้วหันหลังวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตสิ่งที่ทำให้คุณปาล์มรู้สึกกลัวจนแทบสิ้นสติก็คือตอนที่ได้ยินเสียงฝีเท้าของยายแก่วิ่งตามมาติดๆและเขาก็หยุดวิ่งไม่ได้แล้วแม้ว่าจะกลัวแค่ไหนก็ตามน้ำตาของเด็กน้อยคลอขึ้นมาคุณปาล์มอยากจะตะโกนขอให้ใครช่วยเหลือแต่มันกลับไม่มีเสียงที่จะตะโกนออกมาได้หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดกระเด็นออกมาตอนนี้หวังแค่ให้ตัวเองหนีพ้นหรือไม่ก็มีใครมาช่วยเขาที
คุณปาล์มกำหนังสติ๊กของพ่อไว้ในมือแน่นเสียงฝีเท้าที่วิ่งตามมาและกลิ่นเหม็นที่กระชั้นเข้ามามากกว่าเดิมทำเอาคุณปาล์มแทบจะเข่าอ่อนอยู่แล้วแต่ในจังหวะที่กำลังจะหันไปเพื่อปาของในมือร่างนั้นก็หายไปแล้วคุณปาล์มหยุดนิ่งไปไม่กี่วินาทีก่อนจะรีบวิ่งต่อจนกลับเข้าไปในบ้านได้หัวใจยังคงเต้นรัวเหมือนจะขาดใจคุณปาล์มขึ้นไปนั่งหอบอยู่บนเตียงแล้วเอาผ้าห่มมาคลุมตัวไว้เหมือนว่ามันจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้นั่นต้องเป็นยายม่อมแน่ๆแล้วทำไมยายม่อมถึงเป็นแบบนั้นที่ไก่ตายเป็นศพนั่นก็เป็นฝีมือของยายม่อมด้วยหรือเปล่าหลากหลายคำถามที่แล่นอยู่ในหัวของคุณปาล์มและเขาเริ่มแน่ใจแล้วว่านั่นไม่ใช่ความฝันที่เห็นมาทั้งหมดคือเรื่องจริงแต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับยายม่อมเช้าวันถัดมาน่าแปลกที่บ้านไม้ที่อยู่ข้างบ้านของคุณปาล์มก็ดูเงียบเหงาลงท่ามกลางความไม่เข้าใจของคนในหมู่บ้านที่บอกว่ายายม่อมได้หายตัวไปตั้งแต่วันนั้นคุณปาล์มก็ไม่เคยได้เจอกับยายม่อมอีกเลยแต่ภาพที่น่ากลัวและเหตุการณ์ที่ถูกวิ่งไล่ตามนั้นยังคงติดตาคุณปาล์มจนแทบจะกลายเป็นอีกหนึ่งฝันร้ายที่เขาได้พบเจอไปตลอดอยู่นานเป็นเดือนจนกระทั่งเวลาผ่านไปล่วงเลยมาเป็น10 ปีครอบครัวของคุณปาล์มได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองข่าวคราวความเป็นไปของยายม่อมก็ไม่เคยได้รู้ถึงหูเขาอีกตั้งแต่ที่ยายม่อมหายตัวไปเฉยๆก็ทำให้คนในหมู่บ้านนึกสงสัยกันมากมายอยู่แล้วบ้างก็ว่ายายแกอาจจะตรอมใจที่ลูกหลานไม่มาดูแลหรืออาจจะไปเจองูพิษกัดเข้าในป่าจนเสียชีวิตโดยที่ไม่มีใครรู้แต่ยายม่อมก็ได้หายตัวไปจริงๆที่น่าแปลกก็คือเหตุการณ์เมื่อวัยเด็กนั้นยังทำให้คุณปาล์มเกิดข้อสงสัยตลอดมาว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เขาได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆและพฤติกรรมที่ไม่ปกติของยายม่อมนั่นคืออะไรทุกวันนี้เมื่อคุณปาล์มได้เล่าให้กับทุกคนในบ้านฟังก็ไม่มีใครรู้ว่ายายม่อมเป็นอะไรเช่นกัน